อ้วนเลยแน่นปึ๊กเลยนะดูมันติดขาแล้วมันเขาโอ้ยมันปัญญามันดูดมันอันนั้นมันจอยเนาะปัญญามันออกอะไรโอ้ยเป็นไรก็บาดนี้เนาะบ่ได้สิ บอกว่ากินนะปัญญาพ่อเนี่ยมันเวลามันยืดมันสิมันจอยบ่ล่ะเวลาอยู่แบบนี้มันกระติ่งตูมัน ท้องมันใหญ่กับตรงหน้าทีมันไปทางหน้าบ่ได้มันต้องลงทางหลัง มันกระตูลงข้างหลังไงมันจะเอามันออกข้างหลังไงปล่อยหลังมันลงไปไง อัปปีแล้วมึงดิดูตัวหมักดีซ้ายแล้วก็นิ่มมือขุ่นมืองานล่างนั่นเดี๋ยวเขาสิมาได้สายห้าละมึงคอยจะบอกโอ้มันแหน่งเลยนะ น้ำตาไหลด้วย เด่นมันอันนั้นดิ เจ็บนะ เจ็บเลยเนาะเจ็บจังเด่นกว่า โอ้ยตัดเหล็กไปให้เป็นเดือนละบันต้องหาแนวให้มันดี เราถอยออกไปมันขาดมันโดดขึ้นมามันจะไปหาเพิ่นนะแต่ว่ามันอันขา